สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้เรามาเริ่มกันที่หน้าวัดกองทรายครับผ่านตั้งหน้าวัดกองทรายไปตั้งสี่แยกกองทรายครับวันนี้เรามาติดอยู่ที่อันสี่แยกนะครับผ่านสี่แยกมาสักน้อยนะครับเราก็จะเห็นนั้นว่าตั้งซ้ายมือมีห้านอย่างพวกห้องว่าห้านเซเว่นอีเลฟเว่นเนี่ยนี่นะครับอยู่ทางซ้ายมือนี่ครับเลยเซเว่นมาสักน้อยนะครับจะหันซุ้มอยู่ทางซ้ายมือแล้วก็มีถนนแยกเข้าไปทางในเนาะเฮาก็อันจะเข้าไปทางซุ้มเนี่ยครับเข้าไปตามถนนเส้นเนี่ยนะครับเนาะซื้อไปเลยครับถนนโค้งนิดหน่อย มาจนสุดซอยนะครับเยื้องไปทางขวาจะอันฝั่งตรงข้ามนะครับจะหันมีพระธาตุสีทองเด่นชัดเลยนะครับตั้งอยู่ไปตามแผนที่เลยครับเริ่มจากสี่แยกของซ้ายครับเนาะไปครับไปกับโกตีโวโกเหมือนเดิมครับลุงตีมาโวเหมือนเดิมเนาะครับป่ะตัวลุงตีโวมาครับติดกับถนนทางซ้ายนี้นะครับจะเห็นว่ามีป้ายชื่อวัดแล้วก็อันป้ายซุ้มประตูอย่างชัดเจนเลยนะครับวันนี้เรามาวัดป่าแคยุงอำเภอสารพีจังหวัดเชียงใหม่ครับเตียวเข้าวัดมาเนาะครับจะหันว่าหน้าวัดเปิ้นบ่มีซุ้มประตูโค้งอะไรนะครับแต่มีเสาประตูมีรูปปั้นสิงเหมือนปกตินะครับตั้งขวามือนี่จะหันมีพระธาตุสีทองตั้งอยู่ครับตั้งอยู่หลังวิหารเนาะครับแล้วก็มีรูปตัวเปิ้งสัตว์ประจำปีเกินนี่เลี้ยงรอบพระธาตุตั้งนอกนะครับตั้งตรงข้ามกับพระธาตุนี่ก็จะมีกุฏิตุเจ้าครับเป็นอาคาร2ชั้นทำเป็นมุก3มุกนะครับมีบันไดขึ้นลง2ข้างก็เรียบร้อยง่ายดีครับถัดจากอันกุฏินี่ก็จะมีอาคารทรงล้านนานะครับสีน้ำเงินอยู่ตรงบนนะครับแล้วก็ตรงลุ่มนี่ก็เป็นอาคารทรงสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับตั้งหน้าเฮามากอยก็จะหันว่ามีมากรไข่หน้าโคตรตัวอยู่2ข้างอาคารหลังนี้น่าจะเป็นหอไก่นะครับหรือหอพระไตรปิฎกนะครับตรงบนตกแต่งลวดลายสวยงามครับส่วนนั้นตังลุ่มนะครับอาคารตังลุ่มนี่ก็เป็นแบบเรียบๆง่ายๆนะครับตังบนเพิ่นทำจัดงามสีน้ำเงินนะครับส่วนตังลุ่มนี่เป็นสีแดงก็สีตัดกันดีครับก็ดูเด่นเป็นสง่าดีครับพญานาคกู้นี้ก็จัดงามนะครับเพิ่นโคตรตัวย้อนปิกมาเนาะครับจากตังหน้าหอกไก่นี่นะครับกอยไปตังมันออกสักน้อยนะครับตังเหนือนะครับจะมีหูปปั้นหลวงปู่ทวดแล้วก็มีหุ่นไม้แกะสลักครับเนาะเป็นหูปอันมาโคนห้องไอ้ไข่นะครับหรือว่าอันเจ้าไข่เนี่ยครับยืนพนมมืออยู่ตรงลุ่มนะครับเขาก็ว่าอันน้องไข่หรือเจ้าไข่หรือไอ้ไข่อย่างนี้นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของอันหลวงปู่ทวดอีกครับเนาะเพิ่นก็ว่ากันจะอ่านนะครับก็เลยเอามาอยู่ตัวกันนี่นะครับเนาะใครจะไปไว้สาหลวงปู่ทวดก็ได้นะครับที่นี่มีนะครับจะไปไปจ๋ากับน้องไข่ก็ได้นะครับส่วนถัดมาทางวันออกนี่ก็จะมีอาคารสำหรับผู้คนมาทำบุญถวายทานน่าจะเป็นสำนักงานของวัดโดยนะครับที่ตรงนี้นะครับเป็นอาคาร2ชั้นติดกันนี่ก็จะมีอาคารเป็นหอระฆังสูงขึ้นไปนะครับ3ชั้นพุ่นละครับเนาะแล้วก็มีศาลาน้อยๆอยู่มีรูปปั้นครูบาเจ้าศรีวิจัยสีทองตั้งอยู่ครับเป็นปางนั่งสมาธินะครับครูบาเจ้าทาสีเป็นสีทองจัดงามครับ ถ
จากอันศาลาครูบาเจ้าศรีวิชัยนี่เขาเตียวมาทางวันออกแหมนะครับวัดเป็นเลิกเข้าไปทางในบนนะครับเนาะแล้วก็อันเตียวเข้ามาก็จะหันว่ามีอาคารทรงล้านนาหลังย่อมตั้งอยู่ตรงหน้าไก่จีวิวบุญนะครับตรงกลางเนาะแต่ก่อนจะไปถึงอาคารหลังนั้นนะครับเราก็มาแวะดูอาคารตั้งข้างนี่นะครับก็น่าจะเป็นศาลาบำเพ็ญบุญอเนกประสงค์อย่างนี้นะครับถูกตกแต่งงั้นลวดลายเป็นซุ้มจัดงามดีเหมือนกันครับเนาะอาคารทรงล้านนาที่ว่านี่นะครับตกแต่งลวดลายประดับใจกระจกสีนะครับหน้าบานเป็นหูกจ้างเอราวัณตัวรวงพึ่งนี่เป็นลายหนักเกี้ยวนะครับหนักเกี้ยวหรือหนักเอาหางมาปันกันนี่นะครับเนาะโอ้ลายเพื่อนจัดงามสีสันก็ตัดกันดีครับสีเขียวก็สีแดงอย่างนี้นะครับเนาะโอ้งามแวววาวดีครับผนังเรือประตูตั้งเข้านี่เพื่อนทำเป็นลวดลายราหูอมจันทร์นะครับนี่เห็นชัดๆเลยว่าเป็นราหูอมจันทร์แล้วก็มีเครือดอกพุตานลวดลายอ่อนช้อยสวยงามอยู่นะครับวันนี้ลองเปิดประตูเปิ้นได้เลยลองเข้ามาดูตังในจะหันว่าจั่วตังบนนะครับตกแต่งลวดลายดุลโลหะนะครับคล้ายๆกับเครื่องเงินเครื่องอะไรอย่างนี้นะครับคาดว่าน่าจะเป็นของใหม่นะครับส่วนนั้นตังวันออกมีแท่นแก้วประดับลวดลายตกกระจกสีครับตังบนมีพระพุทธรูปตั้งอยู่เนาะองค์ประธานนี่เป็นพระพุทธชินราชจำลองนะครับเป็นพระพุทธชินราชจำลองหรือว่าปางซุ้มเรือนแก้วนี่นะครับส่วนขวามือนี่มีพระพุทธรูปปูนปั้นสีขาวนะครับบริเวณปากของเปิ้นก็ทาสีแดงนะครับเลยได้ชื่อว่าพระพุทธรูปหลวงพ่อปากแดงนะครับหรือว่าชื่อเต็มเปิ้นว่าพระพุทธมงคลรัตนมหามุนีนะครับเนาะโอ้ชื่อจัดยาวครับแต่ห้องกันสั้นๆว่าหลวงพ่อปากแดงนะครับเปิ้นก็ทาสีแดงไว้นะครับใครจะมาไหว้มาสาหลวงพ่อปากแดงก็ได้นะครับเป็นปูนปั้นครับเนาะคงเป็นนั้นพระเก่าพระแก่ของวัดนี้ก็บ่ฮู้นะครับเนาะส่วนทางด้านซ้ายมือนะครับเราขยับมาทางซ้ายมือสักน้อยก็จะมีพระพุทธรูปปูนปั้นแห่มองค์นะครับลักษณะก็ดูงดงามเช่นกันนะครับบ่ฮู้ว่าชื่ออะไรยังนะครับเปิ้นมีรูปมาปิดไว้เหี่ยส่วนผนังทั้งหลังทาสีแดงตกแต่งด้วยลายแต้มทองนะครับเป็นนั้นต้นโพพ่องเป็นรูปนกยุงพ่องนะครับครับเราก็ออกมาจากอันตังในนะครับไหว้สาพระแล้วก็มากอยที่ข้างประตูได้จะเห็นว่าเปิ้นตกแต่งเป็นนั้นลวดลายเทพนมนะครับใจกระจกเงาเป็นสีเนี่ยตกแต่งสีสันเลยดูสดใสงดงามนะครับมันก็สีมันก็จะเป่งนี่ไปเมินนะครับเนาะก็เป็นกระจกสีเปิ้นก็หัวว่าเอาสีมาเขียนมันจะสีจะจางครับใกล้ๆก็มีอาคารต้นโพมีต้นโพใหญ่นะครับมีพระพุทธรูปต่างๆตั้งอยู่เนาะองค์หนึ่งก็สีสันดูแปลกตาครับตั้งอยู่ตรงนี้นะครับตรงรูปนี่เป็นพระปางลีลาครับส่วนตรงบนนี่เป็นพระพุทธรูปสีน้ำเงินนะครับถ้าจะเป็นโคนปั้นมาแล้วก็ทาสีน้ำเงินไว้นะครับเนาะมันล่ามหันครับสีน้ำเงินนี่นะครับเนาะใกล้ๆกันนี่ก็จะมีอันรูปปั้นพระโพธิสัตว์สีอริยะเมตไตรนะครับอันนี้เป็นแบบในมหายานของจีนนะครับแล้วก็ตรงบนมีสัปโทนโลหะทำไว้สวยงามอยู่ตรงบนตัวนะครับตึงสัปโทนตึงเงินยอดชัดนะครับเนาะใกล้ๆกันนี่ก็จะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องกษัตริย์ปางยืนประทานพรนะครับบ่แน่ใจว่าอันเปิ้นจะฮ้องว่าเป็นองค์พระปฐมหรือเปล่านะครับหรือว่าจะเป็นพระพุทธรูปปางอะไรอย่างปราบพญาชมพูอย่างนี้นะครับบ่แน่ใจนะครับว่าจะเป็นอันไหนจากพื้นเก้าโพนะครับเฮาเตียวย้อนปิกมาจะหันนั้นลานซีเมนต์แล้วก็มีเสาตั้งอยู่ถ้าจะอยู่ระหว่างการก่อสร้างอะไรอย่างสักอย่างนะครับเฮาก็เตียวย้อนปิกมาตะวันตกนะครับเนาะจากตะกี้เฮาเตียวเข้าเร็วแล้วก็เตียวออกไปครับจะเห็นมีสิ่งก่อสร้างอยู่ทางซ้ายมือนี่ครับเพื่อนถ้าจะสร้างโดมสร้างอย่างนะครับเนาะเอาเตียวมาจะเห็นว่าตั้งซ้ายของหอไกลนี่ก็เป็นพระวิหารนะครับตั้งหันหน้าไปทางวันออกนะครับ
แล้วก็หน้าวิหารเปิ้นก็ปลูกดอกต้นไม้ดอกไม้จัดงามครับตอนนี้กำลังออกดอกสีชมพูดูเข้ากับตัววิหารจัดดีนะครับก็ทำให้ตัววิหารเนี่ยดูมีความอ่อนหวานขึ้นนะครับมีดอกไม้ต้นไม้ก็ทำให้จิตใจก็สงบเย็นดีไปอย่างนะครับเดี๋ยวให้เข้าใกล้ๆนี่ก็หอมดอกไม้นะครับเวลาที่ดอกไม้บานสะพรั่งก็จะก็ทำให้วิหารดูอ่อนหวานนุ่มนวลสวยงามนักขึ้นบ่จะได้บ่ได้กระด้างเป็นปูนเป็นอย่างล้ำไปนะครับบนหน้าบานแหนบข้างรวงพึ่งส่วนต่างๆของเปิ้นก็ตกแต่งกระจกสีเป็นลวดลายสีก็อ่อนหวานดีนะครับเข้ากับหมวนดอกไม้ตั้งหิมตั้งข้างนี่ดีแต่ครับเอาเข้ามาดูทางในจะหันว่าเพดานมุกทางด้านหน้านี่เปิ้นวาดเป็นสปาโทนขนาดใหญ่ดูไปก็เหมือนรูป3มิติสมัยใหม่นี่นะครับเนาะแล้วก็ผนังเหนือประตูเป็นภาพเป็นรูปวาดนะครับตอนพระพุทธเจ้าลงจากดาวดึงส์นะครับเพดานแล้วก็ผนังนี่ก็ตกแต่งเป็นภาพเขียนเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะครับเนาะตั้งขวานี่ก็เป็นเรื่องราวตอนอย่างเปิ้นประธานพระปาติโมกข์นี่ครับส่วนเหนือประตูตั้งขวานี่ก็เป็นเรื่องราวพระโจรธิดามารนะครับที่มายั่วยุนะครับก็ประตูนี่มันมีนะครับก็ประตูมันมีซุ้มแต่ว่าจะเป็นนั้นภาพวาดเป็นเหมือนซุ้มแตนนะครับนี่ก็ทันสมัยดีนะครับบ่ได้ทำเป็นปูนออกมานะครับใช้ภาพวาดเอาใช้สีมาวาดเอาเป็นซุ้มนะครับซุ้มนักการนะครับส่วนนั้นประตูทั้งข้าง2ข้างนี่เป็นบ้านประตูไม้เหมือนมีลวดลายตกแต่งอย่างนะเป็นเรียบๆไปเลยนะครับส่วนประตูลักที่เขากายมาตะกี้นี่จะเป็นประตูกระจกนะครับก็ทันสมัยน้อยใช้ประตูกระจกตั้งใต้นี่ก็จะมีกลุ่มพระประจำปีเกิดเลี้ยงไว้ให้เรามาทำบุญได้นะครับก็ทำบุญทำทานกันตามสบายแล้วก็เตียวลงจากวิหารนะครับลงจากด้านหน้าวิหารเราจะไปตั้งใต้กันนะครับเนาะมีถนนไปถนนนี่ก็จะไปที่ประตูตั้งใต้ครับประตูวัดตั้งทิศใต้แต่เขาจะหามีศาลาน้อยๆอยู่ตรงซ้ายมือนะครับศาลาหลังนี้ก็เป็นศาลาพระศิวลีเนาะมีรูปหล่อพระศิวลีอยู่ตรงในครับเวลาไปเตี้ยวส่องพ่อก็จะหันว่าโอ้พระศิวลียืนอยู่ตรงในนะครับฉากหลังยังเปิ้นก็ทาสีแดงติดลายคำนะครับเป็นลายแต้มคำก็มีใบเซียมซีอย่างอยู่ตัวนะครับก็แล้วแต่ศรัทธาเนาะครับเนาะไปไหว้ไปสาได้นะครับเปิ้นก็ว่าพระศิวลีนี่ก็หื้อจกหื้อลาบกว่าจะอั้นนะครับเนาะเพราะพระศิวลีนี่เปิ้นทำตาลมานักนะครับกินจะได้ก็บ่เสี่ยงใจจะได้ก็บ่โมดว่าอันต้องข้ามกับศาลาพระศิวลีนี่ก็จะมีพระพุทธรูปทรงเครื่องนะครับนะผิวเปิ้นเป็นสีแดงนะครับกายสีแดงมีชื่อว่าพระแก้วแดงมหาจักรพรรดิอีกนะครับเนาะที่เปิ้นเขียนป้ายไว้นะครับว่าพระแก้วแดงมหาจักรพรรดิเป็นพระทรงเครื่องจักรพรรดินี่นะครับพระแก้วแดงนี่ก็ตั้งอยู่ปืนต้นสาระหรือว่าต้นลูกปืนใหญ่นะครับก็ตอนนี้กำลังออกดอกจัดงามบานสะพรั่งเลยนะครับต้นดอกสาระนี่ก็คู่กับพระพุทธเจ้าเรื่องราวของพระพุทธเจ้ามานักนะครับจากบริเวณต้นสาระนี่เราสื่อไปทางประตูวัดทางใต้นี่นะครับแต่ก่อนจะถึงประตูเนาะทางอันขวามือนี่นะครับทางขวามือของเราหรือทางซ้ายมือของประตูเนี่ยก็จะมีพระโบสถตั้งอยู่นะครับเป็นโบสถทรงสูงมีฮาวประไดมังกรไข่หน้าคดตัวอยู่สองข้างเหมือนกันนะครับส่วนต่างๆของอันอาคารนี่ก็ตกแต่งด้วยลวดลายปูนนะครับดูอ่อนช้อยน่าจะเป็นปูนพิมพ์นะครับก็อันนี้น่าจะเป็นนั้นฝีมือของช่างยุคใหม่มาสักน้อยนะครับตัวเพดานอย่างก็มีลายดอกบัวสวรรค์นะครับอยู่บนพื้นสีแดงเนาะซุ้มประตูของเปิ้นเป็นซุ้มพญานาคและก็ตัวเงาครับกลางซุ้มมีหูบกระต่ายถ้าจะเป็นตัวเปิ้งปีเทาะนี่นะครับเนาะอยู่ในลวดลายก้านโคดอวบอ้วนสวยงามครับสำหรับลวดลายเปิ้นนี่นะถึงแม้จะเป็นลายปูนนะครับแต่ก็สวยงามประตูไม้ของเปิ้นนี่ก็เป็นประตูไม้แกะสลักเป็นรูปทวารบาลจีนนะครับถือทวนนะครับแต่ทรงเครื่องแบบไทยว่านะปนกันนะครับยืนบนหลังสิงโตจีนส่วนลวดลายต่างหลังเป็นลายเครือดอกนะครับ
จัดงามเครือดองเปิ้นเนี่ยมีแมงมีกะหลอกมีนกอะไรอย่างอยู่กันไปดูแล้วก็ม่วนดีนะครับเรื่องราวเปิ้นม่วนดี ส่วนทวารบาลจีนเนี่ยก็ยืนยิ้มนะครับเนาะเป็นจีนนะครับเป็นแบบจีนแต่แต่งกายเป็นแบบไทยนะครับนี่ก็ผสมผสานกันไปเนาะสิ่งเปิ้นนี่ก็เป็นสิ่งแบบจีนนะครับหน้าตาแบบจีนแต่ลวดลายบางอย่างก็เหมือนไทยไปนะครับอย่างกระนกกะอย่างไทยเนาะจากหน้าโบโซดนี่นะครับเขาก็เตียวลงมานะครับไปดูตั้งข้างโบโซดนะครับดูตั้งหน้าแล้วก็เตียวมาดูตั้งข้างจะเห็นว่ากรอบหน้าตาของเปิ้ลนี่จัดงามนะครับทำเป็นนั้นซุ้มเหมือนกันนะครับที่เหมาะแหมย่างก็คือบานหน้าต่างของเปิ้ลครับเป็นบานไม้แกะลวดลายนะครับเป็นลวดลายผสมลายไทยลายจีนนะครับมีเป็นสิงโตจีนแต่ว่าเป็นลายแบบไทยมีอันหงอะไรอย่างอยู่ตรงบนนี่นะครับอยู่กับอันเครือเถานี่นะครับเนาะบางชุดของบานหน้าต่างนี่นะครับก็เป็นลวดลายสัตว์หิมพานต์อย่างเช่นนกหัสดิลิงนี่นะครับกับเครือเถาดอกไม้มีแมงกระรอกแมงหยังวิ่งนี่นะครับเรือลายเครือเถาปุ่นก็อ่อนช้อยนะครับส่วนบางช่องนี่ก็ทำเป็นสัตว์นะครับเป็นสัตว์อยู่ในป่านะครับอย่างเช่นหมูกวางหมูนกยูงเนี่ยครับลวดลายการแกะสลักฝีมือเปิ้นทำได้ดีนะครับงดงามอ่อนช้อยละเอียดอ่อนดีแท้ๆครับเราก็ดูตั้งข้างโบโซดเปิ้นเรียบร้อยแล้วก็เตียวเปิ้นมีตางเตียวนะครับเวลาเตียวผ่านต้นไม้หมูนี่เป็นไม้ดอกนะครับหอมขึ้นเลยนะครับเราก็เตียวมาด้านข้างระหว่างวิหารกับโบโซดเนี่ยเปิ้นจะปลูกต้นไม้อย่างผมว่านะกลิ่นหอมชื่นใจเลยครับม่วนอกม่วนใจเวลาเตียวนะครับก็เตียวไปตังข้างวิหารไปตังวันตกได้นะครับมีตางเตียวเปิ้นนั้นปูอันบล็อกไว้นะครับเป็นอิฐบล็อกไว้เขาก็ดูไปตามมันข้างๆวิหารก็จะหันว่าวิหารเปิ้นเนี่ยดูเรียบง่ายบานหน้าต่างกรอบหน้าต่างก็ดูเรียบง่ายไปเส้นธรรมดานะครับดูแล้วคิดถึงศิลปะสมัยใหม่นะครับเพราะว่าเป็นประเภทเหมือนป๊อปอาร์ตอะไรอย่างนี้นะครับเป็นว่าอย่างนั้นมันเป็นเหมือนศิลปะสมัยใหม่ครับมันเรียบง่ายหลังวิหารนี้ก็จะมีองค์พระธาตุสีทองนะครับรูปทรงระฆังตั้งบนฐานทรงปราสาทมีซุ้มโจรนำ4ด้านนะครับส่วนตั้งหลังวิหารนี้ก็มีประตูสำหรับผู้เจ้าขึ้นนะครับก็เรียบง่ายครับครับบ่มีลวดบ่มีลายอย่างนะครับเรียบแล้วก็เป็นพื้นสีขาวๆเองนะครับเราก็เรียบง่ายสมรรถะดีนะครับเป็นพอบอาจจะผมว่านะครับเนาะในซุ้มโจรนำบนพระธาตุนี่ก็มีพระพุทธรูปยืนแต่ละด้านเป็นปางต่างๆมาเหมือนกันครับด้านวันออกนี่น่าจะเป็นปางห้ามญาตินะครับตั้งลุ่มนี่ก็มียักษ์เฝ้าอยู่นะครับยืนเฝ้าอยู่2ตนถ้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับด้านหนึ่งสีเขียวด้านหนึ่งสีแดงนะครับเนาะตามอันระเบียบ ว่ามีหลายๆวัดก็เหมือนเนี่ยครับมียักษ์สีแดงสีเขียวตั้งอยู่นะครับถ้าจะเป็นท้าวเวสสุวรรณนั่นนะครับเนาะมาแยงตังเพครับมาดูตังใต้นะครับพระธาตุตังใต้นี่ก็มีรูปปั้นฤาษีนั่งอยู่นะครับตังลุ่มส่วนในซุ้มโจรนำก็น่าจะเป็นพระพุทธรูปปางอุ้มบาทนะครับที่เพิ่นเอามือมาไว้อยู่ตรงเขียวขี้ปุ่มนะครับแต่บาหารมีบาทนะครับหรือว่าอาจจะเป็นปางถวายเนตรอันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจนะครับมีอยู่2ปางคล้ายๆกันอย่างเงี้ยนะครับแต่บาหารมีบาทนี่อาจจะเดาเอาเลยนะครับ น่าจะเป็นปางถวายเนตรนะครับเนาะปางถวายเนตรนี่พวกก็จะเอามือมาไว้ประมาณอย่างอันส่วนมุมทั้ง4ของฐานเคียงนี่ก็มีรูปปั้นสิ่งตั้งอยู่นะครับรูปร่างสัดส่วนดูงดงามเหมือนกันนะครับคล้ายๆเป็นแบบของพม่าล้านนาเนี่ยนะครับเนาะก็คงเป็นนั้นอิทธิพลที่ได้มาจากสมัยนั้นนะครับพม่ามาครองนะครับจากมุมทางด้านนี้นะครับติดกับหัวดังวันตกเฉียงใต้เนี่ยเขาก็จะเห็นว่าทางนอกรั้วนี่ก็มีศาลเจ้าประจำหมู่บ้านอยู่นอกรั้วพุ่นนะครับ
เป็นศาลเจ้าประจำหมู่บ้านเนาะครับเพิ่นเอาไว้ทางนอกหัวไข่กายไปกายมาก็ไหว้สาได้นะครับก็เป็นเทพเจ้าหรือว่าเป็นเทวดารักษาหมู่บ้านนะครับส่วนตังในนะครับเข้าข้ามหัวมาตังในนี่ก็จะหันว่ามียันหอเหมือนกันนะครับเป็นหอเทพลักษณ์วัดนี่นะครับมันเขียนไว้ว่าอันหรือว่าเป็นหอเสื้อวัดนี่นะครับหรือว่าเป็นหอเทวดารักษาวัดนี่ก็ได้นะครับอันนี้เปิ่นก็ช่วยดูแลวัดปะแคโยงกันว่านะครับตังในก็มีอันเป็นเหมือนเทพองค์น้อยๆตั้งอยู่นะครับเหมือนกับมันเทพลักเมืองอะไรอย่างนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเนาะเป็นองค์น้อยๆอยู่ตรงไหนคุณครับก็เป็นเทวดารักษาวัดนะครับไหว้สาเทวดารักษาวัดก็จะทำให้ลมเย็นนะครับเขาก็มากอยพระธาตุแถมเทืองนะครับก็เดินทักษิณาวัดรอบพระธาตุนะครับเป็นสิริมงคลครับพระพุทธรูปในซุ้มจรณำตะวันตกนี่ก็จะเห็นว่าเป็นปางประทับยืนนะครับแล้วก็ทางเหนือนี่ดูแล้วก็น่าจะเป็นปางประธานพรนะครับที่เปิ้นยกมือขึ้นมาถึงนั้นประมาณราวนมนี่นะครับเนาะอันนี้ก็น่าจะเป็นนั้นปางประธานพรนะครับเอาก็เตียวย้อนปิกมาตั้งข้างวิหารตะกี้ตั้งนี้บ่ได้มานะครับตั้งเหนือนะครับด้านวิหารข้างวิหารตั้งเหนือนี่จะมีศาลาน้อยๆแล้วก็มีสระน้ำน้อยๆเหมือนกันครับตั้งอยู่นะครับแล้วก็ตั้งในศาลานี่ก็ประดิษฐานรูปปั้นพระอุปคุตนะครับหรือว่าพระบัวเข็มนี่นะครับที่เพิ่นเขียนไว้นะก็ที่นี่ก็พระอุปคุตจะเป็นองค์สีขาวครับทาปากแดงเนาะครับมาเล็บแดงเนาะครับแล้วก็มีอันใบบัวปีดหัวไว้นะครับเนาะนี่ก็เป็นพระอุปคุตปราบมารนะครับเพิ่นว่าอย่างอันแล้วก็บันดาลโชคตัวนะครับใครจะมาไหว้มาซาก็ตั้งด้านนี้นะครับติดกันตั้งข้างเนี่ยครับมีป้ายเปิ้นชวนร่วมบริจาคสร้างอาคารอเนกประสงค์ครับเตี้ยวเห็นเป็นโครงสร้างที่กายมาตะกี้นะครับก็ยังบ่แล้วดีนะครับก็เป็นอาคารโดมอเนกประสงค์ใครต้องการจะหอมจะให้ก็ได้นะครับเปิ้นมีอัตราไว้นะครับหรือว่าจะตามศรัทธาก็ได้นะครับ5 บาท10 บาทอะไรยังก็ได้นะครับก็สามารถสแกน QR Code ที่ผมแนบมาให้นี้ได้เลยนะครับสแกนแล้วก็บริจาคได้นะครับที่วัดปะแคโยงช่วยกันนะครับเปิ้นจะได้มีศาลามีโดมไว้สำหรับงานกิจกรรมต่างๆของวัดของเจ้าบ้านนะครับชีวิตนี่ก็มีสิ่งต่างๆที่โยงใยไปตามเหตุผลของการกระทำนะครับแต่การกระทำดีนั้นย่อมสร้างสุขเฮาเสมอนะครับทั้งบัดเดี๋ยวนี้แล้วก็ต่อไปภายหน้าครับสวัสดีครับจากลุงตีโวครับ